สวัสดีทุกคนวันนี้ก็จะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะแล้วก็สำหรับคนที่สงสัยว่าปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเนี้ยมันคืออะไรมันก็คือปรากฏการณ์เมื่อมีแบบคลื่นอันนึงมาตกกระทบกับผิวของโลหะใช่ไหมแล้วมันก็สะท้อนพลังงานส่วนหนึ่งออกไปเนี่ยประจุตรงเนี้ยอนุภาคตัวเนี้ยออกไปซึ่งถ้าถามว่าแบบว่าปรากฏการณ์นี้มันโหนพบได้ยังไงต้องท้าความไปก่อนว่าทอมสันเขาเคยทำการทดลองเกี่ยวกับอัตราส่วนระหว่างประจุมวลของอนุภาคใช่ไหมและพบว่ามันมีค่าเท่ากับประจุของอิเล็กตรอนเขาก็เลยแบบยามแล้วก็ให้ชื่อไอ้เจ้าอนุภาคนั้นว่าโฟโตอิเล็กตรอนซึ่งต่อมาถึงแม้แบบทอมสันจะค้นพบได้ใช่ไหมแต่การทดลองของทอมสันก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเราถึงแบบสามารถพิจารณาหรือคิดรวมว่าคลื่นแบบแสงเป็นคลื่นได้ทีเนี้ยไอน์สไตน์ก็เลยมาทำการทดลองโดยใช้แบบเครื่องมือเขาให้คนนี้เป็นคนทำให้โดยที่การทดลองของไอน์สไตน์ก็คือเป็นการยิงแสงสีแดงแบบนี้ปุ๊บเข้ามาตกกระทบถูกปะซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าแสงสีแดงมีความถี่ต่ำเพราะความถี่ต่ำเนี้ยมันก็จะส่งผลให้มันมีค่าพลังงานของตัวโฟตอนน้อยพอพลังงานของตัวโฟตอนน้อยมันก็ไม่มากพอที่จะทำให้ตัวอิเล็กตรอนหลุดออกมาพออิเล็กตรอนไม่หลุดใช่ไหมแปลว่าค่าอิมิเตอร์มันราคาไม่ได้พอเห็นแบบนี้ไอน์สไตน์ก็เลยลองเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นของไอตัวแสงสีแดงดูซิว่าถ้าแบบว่าเข้มข้นมากเข้มข้นน้อยจะมีอิเล็กตรอนหลุดออกมาไหมแล้วเขาก็พบว่ามันไม่มีอิเล็กตรอนหลุดออกมาเลยซึ่งพอเป็นอย่างนั้นไอน์สไตน์เขาก็เลยเปลี่ยนจากแสงสีแดงที่เขาทดลองเป็นแสงสีม่วงอย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าแสงสีม่วงมีความถี่สูงกว่าสีแดงถูกปะแล้วก็เพราะฉะนั้นค่าพลังงานของโฟตอนมันก็จะมากกว่าซึ่งหลังจากที่แบบว่าเขาเปลี่ยนเป็นแสงสีม่วงแล้วเนี่ยเขาก็ค้นพบว่ามันมีอิเล็กตรอนหลุดมาแล้วแบบค่าตัวอิมิเตอร์มันราคาได้เขาก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาค้นพบปฏิกิริยาโฟโตอิเล็กทริกนี้ซึ่งถ้าหากว่าทุกคนแบบพิจารณาไปแบบลึกๆใช่ไหมก็คือสมมตินี่เป็นผิวโลหะที่มีอิเล็กตรอนอยู่คือแสงพลังงานมันจะมาในรูปของ HF ถูกปะซึ่ง HF มันคือค่าของ F ก็คือ frequency เนาะก็คือความถี่ก็คือขึ้นอยู่กับว่าแบบว่าเราใช้แสงสีอะไรที่แบบแสงแต่ละสีมันก็จะมีความถี่ต่างกันส่วนค่าตัว H มันคือค่าคงที่ของพลังหรือพลังคอนสแตนต์ซึ่งมีค่าเท่ากับ 6.626 คูณ 10 กำลังลบ 34ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้มันก็จะเกิดพลังงานที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดก็คือเหมือนมันว่า1พลังงานของ1โฟตอน1พลังงาน1โฟตอนสามารถทำให้อิเล็กตรอน1ตัวหลุดได้แต่ว่าทุกครั้งที่มันมีการชนมันก็จะมีการแบบถ่ายเทพลังงานถูกปะก็คือตัวพลังงานที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดเนี้ยเราเรียกมันว่าพลังงานจนแล้วไอน์สไตน์เขาก็เลยสามารถจากตรงเนี้ยเขาก็สามารถเขียนสูตรหนึ่งขึ้นมาให้เราได้ซึ่งมันคือสูตรพลังงานโฟตอนเท่ากับพลังงานจน
กับค่า Work Function พลังงานโฟตอนตัวนี้ก็คือ hf เนาะซึ่งพลังงานจนอะคือมันคือเท่ากับ1/2 MV กำลัง 2ก็ได้นะความจริงแต่ว่าถ้าถามว่าสมมติว่าไอซาเขาทำการทดลองในการหาค่าพลังงานจนตรงเนี้ยได้ยังไงคือมันคือฟีลลิ่งเหมือนตัวนี้เลยทุกคนลองดูตรงเนี้ยคือเพื่อที่จะหาค่าพลังงานจนได้อะพลังงานจนคือพลังงานที่ทำให้ตัวอิเล็กตรอนตัวเนี้ยหลุดใช่ไหมไอซาก็เลยคิดใหม่ว่าเขาใส่พลังงานที่เรียกว่าศักย์หยุดยั้งที่ทำให้อิเล็กตรอนตัวนี้หยุดเคลื่อนที่แล้วมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าศักย์หยุดยั้งอ่ะมันมีค่าเท่ากับตัวพลังงานของพลังงานจนเพราะฉะนั้นแบบนี้พอหลังจากอ่านค่าได้แล้วว่าแบบว่าพลังศักย์หยุดยั้งตรงไหนที่ทำให้อิเล็กตรอนหยุดนิ่งอ่ะนั่นก็คือค่าพลังงานจนเขาก็เลยมาได้สูตรใหม่ก็คือพลังงานจนเท่ากับ E หรือประจุของอิเล็กตรอนคูณกับ Bs คือเป็นพลังงานศักย์หยุดยั้งตรงจุดนั้นเนาะหรือว่า stopping potential นั่นเองแล้วถ้าสมมติว่าเราเอาตัวเนี้ยไปใส่กลับเข้าไปในสมการตัวนี้ใช่ไหมเราก็เลยจะได้สมการสุดท้ายว่าพลังของโฟตอนเท่ากับ EVS บวกด้วย Work Function ซึ่งตัวนี้มันมีหน่วยเป็นจูลใช่ปะถ้าสมมติว่าเราหารตัวอิเล็กตรอน E ทั้งสมการเราก็จะได้เท่ากับ BS บวกด้วย WF ในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ Now let's do some exercise. And this is the first question. What effect does increasing the intensity of light with a frequency higher than but close to the threshold frequency have on the emission of electron in the photoelectric effect? You can take some time thinking about the answer. And the answer is increasing the intensity of light is also increase the number of photons hitting the surface, so the more electron can be emitted. But however, the maximum kinetic energy of the electron remain the same because it depends on the frequency of light, not the intensity. Easy, right? So let's move on to the next question, which will include some calculation. And the question is, a metal surface illuminated with light of intensity 2 times 10 to the power of -3 watt per meter square, and frequency is equal to 5 times 10 to the power of 14 hertz. Calculate the number of photons striking and 1 meter square area of the metal per second. So you can pause the video and try to do this question. And the solution is this. So to find the number of photons, we need to know 2 things, which is E total and 3 E photon. So first we're gonna find E photon. And E photon is equal to H times V. And H is a constant which equal to 6.626 times 10 to the power of -34. And V is given in the question already right there. So we put it here, 5 times 10 to the power of 14, and then time it together, and we will get E photon is equal to
3.313 times 10 to the power of negative 19 Joule. Then we're gonna find E total, which equal to intensity times area. And intensity is already given in the question, which equal to 2 times 10 to the power of negative 3. And the area is also given, which equal to 1. So the E total is equal to 2 times 10 to the power of negative 3 joule per second. Now we know E photon, E total, so we can find the number of photons, or N. And N is equal to E total divided by E photon. Then we substitute two numbers that we already calculate, which is 2 times 10 to the power of negative 3, and then divided by 3 times 0.313 times 10 to the power of negative 19, and we will get that the number of photons is equal to 6.03 times 10 to the power of 15 photons per second. Yay! So let's move on to the last question. If light with an energy of 5 electron volts shines on a metal with a work function of 2 electron volts, find the speed of emitted electron. Okay, of course you are having some time to do this, so you can pause the video if you want to, and if you're ready you can continue the video. And this is the solution. So we can find the kinetic, and we enable to find the speed or velocity. We can use this equation. Kinetic energy is equal to 1 over 2 times m times v squared. So to find v, we need to know kinetic energy and m. So first, we know if we'll find the kinetic energy first, which is equal to E photon minus work function. And both of them, the equation already gives us already. So the E photon is equal to 5 electron volt and the work function is equal to 2. So we just minus them and we will get the kinetic energy is equal to 3 electron volt, but we need to change it into joule. So we need to time it with 1.6 times 10 to the power of 19. And we will get kinetic energy is equal to 4.8 times 10 to the power of negative 19 joule. Then after we get kinetic energy already, and we also know the m of the light, which equal to 9.11 times 10 to the power of negative 31. So we substitute both of them and then do the calculation. So this equation can be written in terms of V, as V is equal to the square root of 2 times kinetic energy divided by m.
So we substitute kinetic energy and M, and you will get that V, the speed of the emitted electron. So, so M is the mass of the electron, which equal to 9.11 times 10 to the power of negative 21 kilogram. And so we will get that V is equal to 1.027 times 10 to the power of 6 meter square. And that's all for today. Thank you for watching this video.